สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นชื่อลืมแล้วค่ะทุกคนแต่เป็นเกมแบบเกาหลีนะคะทุกคนจะได้เกาหลีตอนแรกเราคิดว่าเป็นญี่ปุ่นพอเราพิมพ์เกมญี่ปุ่นก็เจออันนี้แต่ไม่เป็นไรเรามาเล่นกันเลยไปที่สูบเบลเบลเบลอันนี้โอ้ตัวเกมแบบ Google Play เกมเพิ่งคิดจะเสนอดูดีเค2เอาจำได้เลยใช่ไหมถูกใช่ไหมมาทำมันก็ได้นะโทรศัพท์เครื่องเก่ายังทำได้เลยไปอย่ามายุ่งกับฉันแกไม่มีสิทธิ์โอเคก็สอนนะก็สิ소미야,왜 말을 안 걸어주니? 선영아,내 잘못이 아니야.
소미와 같은 학교라서 너무 좋았었는데. 소미야, 왜 말을 안 걸어주니? 소미와 같은 학교라서 너무 좋았었는데. เคยแพงอยู่นะเหมือนฉันกับคนที่ชื่อแล้วอันนี้คือรวมพวกเรา2 คนเหมือนประมาณนั้นแล้วก็ดูภาพแล้วก็รู้สึกเหมือนแฝดกันนะอันนี้คือเจียนะคะนี่ชื่อเจนนี่นะ 선영이는 정말 재수없어. 난 나의 중학교 시절이 싫다. 니까짓 게 비겁하게 날. เงินไม่ต้องใจดีนะแต่ตัวเขาไม่ใจดีให้เลยอันนี้ก็คือ100,000อันนี้คือ150,000ตัวนี้ตัวสุดท้ายล่าสุดในลูซี่อะไรนะชื่อลูซี่คือยากสุดคือเป็นผีนะคะตัวที่เป็นผีทำไมมันยากกว่าตัวสุดท้ายเพราะทั้งแพงเราต้องเก็บเงินเรื่องพวกนี้ให้หมดเลยไอ้3 ตัวเนี้ยสนใจเล่นเกมนี้ก็ชื่อเกมถูนะมีภาค 1ด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่เคยเล่นนะคะภาค 1จะง่ายกว่านะเบ็ดเรามือ5มา